สวัสดีค่ะพบกับนี้นายใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำขนมปังที่เราจะนำสมุนไพรที่มีที่บ้านนะคะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมมีโรสแมรี่มีไทม์มีออริกาโนที่ปลูกไว้ที่บ้านหรือว่าที่อยู่ในตู้เย็นแล้วมันเริ่มจะเหี่ยวแล้วเอากลับมาใช้ได้ค่ะบังวิดเฟรชเฮิร์บค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะส่วนผสมของบันวิดเฟรชเฮิร์บค่ะเป็นขนมปังที่ใส่สมุนไพรต่างๆนะคะมีแป้งขาวค่ะเป็นแป้งขนมปังแป้งโฮลวีตน้ำค่ะเกลือยีสต์เฟรชเฮิร์บที่เรามีวันนี้นะคะมีเบซิลค่ะไทม์โรสแมรี่แล้วก็ออริกาโนค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะเรามาดูวิธีการทำบันวิดเฟรชเฮิร์บกันค่ะก่อนอื่นนะคะใส่แป้งค่ะแป้งขนมปังนะคะแป้งโฮลวีตค่ะคนนิดนึงยีสต์ค่ะเกลือยีสต์กับเกลือไม่ชอบกันนะคะแยกกันนะคะแล้วก็ใส่น้ำอุ่นเข้าไปเลยค่ะผสมแป้งให้เข้ากันนะคะแล้วเอามานวดประมาณ10นาทีพักแป้งประมาณ15นาทีก่อนที่เราจะใส่เฮิร์บต่างๆเข้าไปค่ะตอนที่เราพักแป้งเอาไว้15นาทีนี้แหละค่ะมันจะช่วยให้ยีสต์ทำงานไม่ต้องเร่งยีสต์มากยีสต์ไม่เครียดขนมปังก็จะออกมาอร่อยค่ะเรานวดแป้งประมาณ10นาทีนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีเพื่อให้ยีสต์ได้ทำงานได้อย่างสบายใจขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่เฮิร์บที่เรามีกันค่ะหลังจากที่พักแป้งไปประมาณ15นาทีนะคะให้ยีสต์ทำงานตอนนี้เราจะใส่สมุนไพรเข้าไปค่ะค่อยๆดันเข้าไปค่ะดันเข้าไปค่ะเราไม่ต้องกลัวนะคะว่าแป้งมันจะเสียทรงนะคะเดี๋ยวมันจะกลับคืนมาเองแต่ทีนี้เราก็ต้องคอยระวังว่าไม่ให้สมุนไพรเราช้ำมากเป็นใช้ได้ค่อยๆบี้มันเข้าไปค่ะแล้วเราก็ทำให้มันเป็นก้อนๆเหมือนเดิมพอเราใส่สมุนไพรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปั้นกลับคืนเป็นก้อนนิดนึงนะคะเพราะว่าพอเทนชั่นรอบโดมันตึงอะค่ะยีสต์จะทำงานได้ดีขึ้นนะคะเราก็เอาผ้าชุบน้ำคลุมไว้ค่ะพักแป้งประมาณ1ชั่วโมงหรือ1.5 ชั่วโมงค่ะอันนี้โดของบันวิดเฮิร์บนะคะก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งเป็นก้อนเท่าๆกันค่ะเริ่มจากการไล่ลมก่อนนะคะนิดเดียวค่ะดีสวยงามแล้วก็หอมด้วยทีนี้ทำให้มันเป็นก้อนแบบนี้หลวมๆนะคะแล้วเราก็แบ่งแป้งกันค่ะเอาตามขนาดที่ชอบเลยนะคะปั้นกลมเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ใช้สันมือข้างในนะคะหมุนแป้งไปเรื่อยๆค่ะมันจะค่อยๆแน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้เราปั้นครบหมดแล้วนะคะเราจะทิ้งไว้ประมาณพักแป้งประมาณ45นาทีค่ะ40-45นาทีแล้วแต่อุณหภูมิห้องนะคะเสร็จแล้วเราจะอบที่ไฟบนล่างค่ะอุณหภูมิ220องศาประมาณ20นาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบันวิดเฮิร์บของเรานะคะเป็นขนมปังสมุนไพรค่ะกลิ่นหอมมากนะคะออกมาจากเตาท่านผู้ชมดูได้นะคะว่าขนมปังเราสุกหรือไม่สุกด้วยการเคาะที่ก้นขนมปังค่ะถ้ามันเสียงมันโล่งๆเหมือนกับกล่องเปล่าๆที่เราเคาะไปนี่ถือว่าข้างในสุกแล้วทีนี้เรามาดูข้างในมันยังร้อนอยู่จริงๆเราควรจะปล่อยให้ขนมปังเย็นก่อนนะคะแต่ว่าบางทีเราก็ทนไม่ไหวมันก็จะเป็นแบบนี้ควันขึ้นมากเสร็จเรียบร้อยนะคะขนมปังแท้ๆที่ไม่ใส่สารเสริมอะไรค่ะติดตามวิธีการทำขนมปังต่างๆได้อีกใน foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นี่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ